วิธีการเชื่อมต่อแล้วก็ติดตั้งใช้งานกล้อง Hikvision Dashcam D1 ก็สามารถทำได้คล้ายกันกับ D1 Pro นะครับเอากล้องสแกน QR Code ในคู่มือจากนั้นก็กดลิงก์ครับเขาก็จะวิ่งไปยังแอปนะครับตัวนี้ก็เป็นแอป Hikvision Dashcam ที่ผมเคยดาวน์โหลดตอนนี้เขาให้อัปเดตนะก่อนที่จะเสียบไฟแล้วก็เริ่มใช้งานกล้องแนะนำว่าให้ใส่ Memory Card ก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นกล้อง Full HD ก็ใส่ Memory Card สีขาวเทาก็ได้นะครับก็น่าจะเพียงพอแต่ว่าผมชอบใส่สีแดงเทาเนื่องจากว่าเชื่อมั่นในสเปคมากกว่านะครับสีแดงเทาทนร้อนมากกว่าแล้วก็เขียนได้เร็วกว่านะผมมี64 กิกไม่จำเป็นต้องไปสูงสุดถึง128ก็ได้นะครับเวลาใส่ก็เอามาใส่แบบนี้ให้หันทองแดงไปยัง USB-C นะครับปกติถ้าผิดด้านเขาจะแหย่ไม่ลงอยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆเอาเล็บจิกเข้าไปดังแก๊กนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วจากนั้นก็เสียบไฟครับ USB-C ก็จะมีไฟติดแวบขึ้นมาไฟตรงนี้นะครับจะเป็นไฟสเตตัสตรงนี้เป็นไมโครโฟนโอเคมาแล้วครับพร้อมเชื่อมต่อนะครับปกติกล้องหน้ารถเขาทำงานเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทรถเนี่ยเขาก็จะเริ่มบันทึกได้แป๊บเดียวนะครับจากนั้นก็เปิดมือถือพยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ของมือถือเข้ากับ Wi-Fi ของกล้องนะครับปกติแล้ว Search Wi-Fi ก็จะเจอ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับตรงนี้ให้ Vision D1 แล้วก็โค้ดด้านหลังจะเป็น 9D95 ถ้าเกิดว่าคุณมีกล้องหลายตัวมีหน้ามีหลังคุณก็ลองจำแล้วก็จดไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่สับสนนะผมก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi เขาก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับรหัสผ่านเริ่มต้นก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะครับก็ใส่รหัสครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เชื่อมต่อกล้องก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือนะครับรอเขาเชื่อมต่อกันจังหวะนี้มือถือจะออกเน็ตไม่ได้นะไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าแอปเขาออกเน็ตไปแล้ว1 รอบนะครับจากนั้นกลับมาสลับมายังแอป Hikvision Dashcam นะครับแล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์เขาก็จะสแกนหาในเครือข่ายว่าเจอกล้องที่เชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับโอเคตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็ป้อนอุปกรณ์เขาถามว่าจะตั้งรหัสผ่านไหมเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับใส่รหัสผ่าน Wi-Fi จากนั้นก็กดดันครับจากนั้นเปิดใช้งานโอเคผ่านครับจากนั้นก็ต้องมายังเซตติ้งใหม่อีกรอบนะครับเพื่อเชื่อม Wi-Fi เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ไปตอนนี้เขาก็จะเข้าไม่ได้ละเขาจะมีถามรหัส Wi-Fi ใหม่นะครับเราเพิ่งเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ไปเมื่อสักครู่นะครับใส่อีกรอบนึงเป็นตัวใหม่นะผมใส่รหัส Wi-Fi ใหม่ไปแล้วนะครับจากนั้นก็จอยมือถือกับกล้องก็จะเชื่อมกันได้อีกรอบหนึ่งสลับกลับมาเห็นไหมครับเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตนะถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นกลับมาที่แอป Hikvision Dashcam โอเคมาแล้วครับอุปกรณ์ที่เพิ่มโอเคนะครับจากนั้นคุณก็ลองปิดครับเห็นไหมครับตัวนี้เป็น D1 9D95 มาแล้วนะครับเชื่อมต่อโอเคมาแล้วครับเชื่อมต่อมาแล้วสังเกตดูเขามีคำแนะนำด้วยนะตอนนี้มุมมองด้านหน้าผมกดแล้วก็จะมาแบบนี้เห็นไหมครับกล้องทำงานแล้วก็ถือว่าโอเคเราจะวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่า TF card ปกติดีตรงนี้ต้องการฟอร์แมตไหมผมแนะนำว่าฟอร์แมตไปหน่อยก็ดีเพื่อให้กล้องเรียนรู้นะครับฟอร์แมต complete แล้วถือว่าพร้อมใช้งานว่างอยู่ 59.5 กิกตัวนี้นะครับผมจะพยายามทำให้ละเอียดเผื่อมือใหม่มาดูนะจะได้เห็นภาพ firmware version TF card ก็โอเคภาพตรงนี้ยังไม่มีภาพนะครับแล้วก็ภาพรวมจะถ่ายรูปไหมการเล่นย้อนหลังยังไม่มีนะครับคิดว่าการเล่นย้อนหลังคือเวลาปัจจุบันเขาก็อธิบายเนี่ยมีการบันทึกแล้วนะครับเหมือนกับเขาเริ่มบันทึกโดย default เลยสามารถเปิดดูไปพร้อมกันได้นะครับตัวนี้
ถ้าเกิดว่ากดก็จะเป็นวิดีโอย้อนหลังจังหวะนี้กดดาวน์โหลดได้นะตรงนี้ดาวน์โหลดนะครับเก็บลงบนมือถือถ้าเกิดเป็น emergency recording คือบันทึกฉุกเฉินเขาก็จะมีตรงนี้แยกกัน2แท็บนะครับตรงนี้ Wi-Fi เชื่อมต่ออยู่นะครับสังเกตดูสัญลักษณ์ Wi-Fi การตั้งค่าของกล้องครับค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้กล้องทำงานอยู่ที่ความละเอียด Full HD นะครับสังเกตดูตรงนี้ความละเอียดสูงคุณจะปรับลงต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ผมชอบสุดๆเลยนะครับกล้องหลังก็จะให้เป็นประมาณนี้จริงๆ Full HD 1080p นี้กล้องหน้าก็ถือว่าค่อนข้างชัดแล้วแหละนะครับแล้วก็เปิดเสียงเมื่อบันทึกภาพอีกครั้งก็คือเสียงเตือนเริ่มบันทึกนั่นเองและเวลาของการบันทึกแต่ละไฟล์ก็คือ1นาทีกำลังพอดีนะครับถ้าเกิดว่าไฟล์เสียเขาก็จะเริ่มไฟล์ใหม่นะครับปกติก็1นาทีกำลังพอดีอย่าให้เขาบันทึกลงเมมโมรีเยอะเพราะว่าบางทีเมมโมรีมันจะร้อนนะครับ1นาทีกำลังสวยแล้วก็เครื่องหมายลายน้ำวันที่บวกโลโก้นะครับก็คือเป็นการบันทึกเวลาลงในวิดีโอนั่นเองนะครับความถี่ของแสง50เฮิรตซ์ก็เหมือนไฟบ้านนะครับบางทีเผื่อมันมีไฟบ้านกระพริบเขาก็จะปรับความถี่ได้นะครับตามไฟบ้านทั่วไปของประเทศไทยเลยแล้วก็ลำโพงเสียงดังที่เลเวล7นะครับวอลลุ่มนะตั้งค่ากระจกนะครับผมไม่แน่ใจว่าตั้งค่าพลิกภาพเพื่อกลับหัวอะไรพวกนี้นะครับเป็นค่าเริ่มต้นนะยังไม่กลับหัวถ้าเกิดว่าคุณหมุนกลับหัวก็อาจจะต้องกลับภาพอีกทีหนึ่งนะครับเซ็นเซอร์ความไวของ G ก็สูงปานกลางเผื่อมีแรงกระทบเผื่อมีความสั่นแรงเหวี่ยงอะไรพวกนี้ก็เหมือนเกิดอุบัติเหตุจะได้บันทึกเป็นวิดีโอแบบฉุกเฉินจะได้ไม่ลบนะครับการตั้งค่า Wi-Fi ก็มีนิดหน่อยก็คือเปลี่ยนรหัสเมื่อสักครู่เราเปลี่ยนไปละดูเหมือนเปลี่ยนชื่อไม่ได้แต่เปลี่ยนรหัสได้นะครับก็ตามนี้เหมือนเขาฟิกชื่อมาให้แล้วถัดมาเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับตัวนี้เป็นรุ่นแล้วก็ข้อมูลอุปกรณ์นะครับตามนี้นะมีหมายเลขซีเรียลมีรุ่นมีเฟิร์มแวร์นะครับการจัดการพื้นที่เก็บข้อมูลตอนนี้ก็เหมือนเราเพิ่งฟอร์แมตไปนะครับคืนค่าเริ่มต้นโรงงานเห็นไหมครับการใช้งานเขาค่อนข้างซิมเพิลบันทึกวิดีโอได้ถือว่าจบนะครับใช้งานง่ายมากๆการตั้งค่าไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะเลยค่า default ก็ใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาเป็นหน้าแรกผมก็จะเอากล้องตัวเนี้ยไปติดมันง่ายมากครับถ้าเกิดว่าเราต้องการกดเล่นเรียลไทม์ก็ตามนี้เลยเห็นไหมครับกล้องค่อนข้างชัดถึงชัดมากยืนยันให้ครับว่า Full HD ก็ชัดแล้วแต่ถ้าเกิดมีงบอีกนิดหน่อยไปเล่นรุ่น D1 Pro ก็ถือว่าชัดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแค่นี้คุณก็สามารถเอากล้องตัวนี้ไปแปะบนกระจกได้แล้วนะครับแปะแผ่นสุญญากาศไปก่อนแล้วก็แปะตัวนี้ตามลากสายแค่นี้ก็จบง่ายมากทำเองได้เลยนะครับในการติดตั้งนะครับทั่วๆไปก็ให้คุณลอกฝั่งนี้นะครับที่เป็น before application ตรงนี้ออกมานะแล้วก็เอาฝั่งที่เป็นใสๆไปติดข้างบนตรงนี้นะครับที่ผมติดเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้กาวส่องหน้าแปะอยู่จะได้ไม่ติดกับฟิล์มเวลาที่เราลอกออกก็ลอกเฉพาะแผ่นที่เป็นฟิล์มใสๆนี่ออกมาพร้อมกับกล้องเลยนะครับหลังจากนั้นก็แนะนำว่าให้เล็งก่อนนะครับเล็งแบบนี้เล็งมุมกล้องก่อนให้คุณเอากล้องมาทาบกับแบบนี้นะทาบไว้แบบนี้หาเอียงนิดนึงเพื่อที่จะได้มุมกล้องที่สวยงามแล้วก็ส่องมุมกล้องในมือถือนะครับพอส่องมุมกล้องเสร็จแล้วค่อยแกะกาวส่องหน้าแปะนะตอนนี้ก็ติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องก็บันทึกกระพริบสีแดงอยู่นะครับสามารถที่จะเห็นได้แล้วก็วิดีโอบันทึกเข้ากล้องแล้วนะครับผมใช้วิธีการเดินสายแบบนี้ส่วนสายคุณก็สามารถเปิดบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลากได้เลยลากซ่อนไปที่ขอบกระจกนะครับทางไหนก็ได้ฝั่งขวาก็ได้หรือจะเป็นฝั่งซ้ายก็ได้นะครับของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เต็มพอสมควรผมใช้สายเก่านะผมเดินไว้หมดแล้วนะครับตามนี้นะคุณสามารถแซะเพื่อที่จะลงมาตรงขอบกระจกได้เลยครับแซะแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับคุณสามารถแซะแบบนี้ขึ้นมาได้เลยแกะเนี่ยครับของผมเดินไปแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ลงมาข้างบริเวณประตูทางซ้ายนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆอ้อมมาเข้าบริเวณนี้ตามความชอบเลยตามสะดวกนะครับรถแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันเอาตามความสวยงามนะครับจะสังเกตเห็นว่ากล้องตัวเล็กๆนะครับเนี่ยเท่ากับ2นิ้วผมเลยเล็กๆอยู่ซ่อนอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรถที่กว้างๆด้านหน้ากว้างๆก็จะเห็นว่าเหมือนจะไม่มีกล้องเลยเพราะมันเล็กมากนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยของผมมีกล้องหลายตัวมันก็จะชิดๆกันอยู่แบบนี้ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับบริเวณที่เป็นตัวกล้องเนี่ยจะหมุนกลับด้านได้
คุณสามารถหมุนย้อนกลับมาเพื่อจะให้มาส่องในห้องโดยสารก็ได้นะหมุนไปหมุนมาได้ แนะนำว่าซื้อ2ตัวต่างคนต่างบันทึกดีกว่าบันทึกด้านหน้า1อันบันทึกในห้องโดยสาร1อันก็น่าจะดีกว่า